哇！哇！哇！
ปั่นเลยเหรอจะหยิบรองเท้ามาวิ่งไม่ออกกันทุกวันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันที่อยู่เพราะว่ามาทุกวัน 6 months old, 9 months old, 12 months old. And as you know, as you get older,